อีกองค์ประกอบที่สำคัญก็คือการสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าแน่นอนครับว่าเราต้องระบุชัดเจนครับว่าลูกค้าต้องการอะไรเราจะสร้างความสัมพันธ์ลูกค้าได้อย่างไรเพราะว่าในการทำธุรกิจยั่งยืนจะต้องมีคำหนึ่งครับคำว่าการซื้อซ้ำดังนั้นอะไรคือสิ่งที่ทำให้ลูกค้าความพึงพอใจกับการซื้อซ้ำกับธุรกิจของเราซึ่งจะทำให้ธุรกิจเราสามารถที่จะอยู่รอดและเติบโตได้ความยากคือเราไม่รู้ว่าความพึงพอใจของลูกค้าปัจจุบันนี้คืออะไรดังนั้นเราต้องมีการวิเคราะห์และสร้างความสัมพันธ์ในรูปแบบที่ตรงกับความต้องการของลูกค้าเสมอคำถามต่อมาที่สำคัญก็คือเราทำธุรกิจอย่างไรจะต้องมีการพิจารณาชัดเจนนะครับว่าธุรกิจของเราเนี่ยเป็นธุรกิจสินค้าหรือบริการหรือเป็นทั้งคู่ก็ได้และมีการดำเนินธุรกิจทำกิจกรรมอะไรบ้างยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าเราทำธุรกิจร้านอาหารกิจกรรมหลักๆเขาก็คือการทำอาหารและการขายอาหารกิจกรรมเหล่านี้ครับทำให้เราทราบถึงทรัพยากรหลักที่ต้องใช้โดยมีผลสำเร็จต่อการทำแผนธุรกิจเราสามารถแบ่งนะครับว่าทรัพยากรใดที่เรามีอยู่แล้วทรัพยากรใดที่เราขาดทรัพยากรใดที่ต้องมีทรัพยากรใดที่จำเป็นต้องหามาเพิ่มอย่างที่เราทราบครับถ้าเราทำร้านอาหารทรัพยากรที่ต้องมีเช่นพ่อครัวเด็กเสิร์ฟอันนี้ต้องมีแต่ถ้าเราเพิ่มธุรกิจเช่นเราทำเรื่อง Delivery ด้วยดังนั้นทรัพยากรที่เราขาดไปเช่นคนขับรถคนส่งสินค้าพวกนี้ครับนั่นคือทรัพยากรที่ขาดไปดังนั้นในการมองทรัพยากรนะครับอาจมองทั้งทรัพยากรที่เป็นเรื่องของบุคคลเรื่องของเครื่องจักรเรื่องของเทคโนโลยีรวมถึงเรื่องของเงินทุนด้วยครับ